ห้องของเรานะคะเป็นรูมทัวร์ห้องกันได้ห้องเบอร์ที่16เข้ามานะคะเข้ามาถึงเขาก็จะเจอนุ่มมากอันนี้ก็จะเป็นทีวีนะคะแล้วก็วางข้างหลังตรงนี้ก็สามารถนั่งได้มีเก้าอี้ก็ในนี้ก็จะมีพัดลมไฟฉายแม่บอกผมก็ตรงนี้ตู้เย็นมีน้ำให้2 ขวดมีตู้เซฟอันนี้เป็นตู้เซฟซึ่งเราก็ไม่มีอะไรสำคัญน้ำร้อนกาแฟโอวัลตินต่างๆมีว่ามีเป็นตู้เย็นห้องน้ำเดี๋ยวพาไปห้องน้ำเป็นน่าจะเป็นห้องน้ำแบบบ้านเอาเราไปแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวร้านอาหารเดี๋ยวจะพาไปดูห้องแม่กับน้องนะคะ
เป็นกล่อง